แรงบันดาลใจพลังไร้ขีดจำกัด Motivate Thailand คนรวยยิ่งใหญ่กว่าปัญหาคนจนทำตัวขนาดเล็กกว่าปัญหาของพวกเขาข้อแตกต่างระหว่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้อหนึ่งระหว่างคนรวยกับคนจนนั้นก็คือคนรวยคนที่ประสบความสำเร็จนั้นทำตัวใหญ่กว่าปัญหาของพวกเขาในขณะที่คนจนไม่ประสบความสำเร็จผู้คนที่เป็นคนจนทำตัวเล็กกว่าปัญหาของพวกเขาสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องพอดแคสต์ของและในวันนี้ผมอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับวิธีที่เราจะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งโดยการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดจากหนังสือชีวิตรุ่งเรืองใช้พลังจิตใต้สำนึกดึงดูดความมั่งคั่งและผมได้ตัดเอาบางส่วนนะครับเพื่อเอามาลงไว้ที่ช่องใครอยากจะได้ฉบับเต็มนะครับก็สามารถสนับสนุนทีมงานได้เป็นเวอร์ชั่นเต็มนะครับราคาที่199 บาทนะครับซึ่งผมได้นำมาบางส่วนเท่านั้นนะครับที่เอามาลงใน EP นี้นะครับในหนังสือเล่มนี้นะจะพูดถึงพลังจิตใต้สำนึกของเรานะครับแบ่งออกเป็น5พาร์ทด้วยกันนะครับพาร์ทที่2นะครับนั่นก็คือการสร้างจินตนาการโดยการใช้จิตใต้สำนึกของเราพลังแห่งความปรารถนาของเราพาร์ทที่3จะพูดถึงการสำแดงเป็นเคล็ดลับในการสำแดงเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการอย่างรวดเร็วนะครับพาร์ทที่4ที่พูดถึงความลับของเศรษฐีวิธีที่เราจะสามารถบรรลุทุกความฝันของเราส่วนพาร์ทสุดท้ายนะครับพาร์ทที่5ได้พูดถึงเกี่ยวกับวิธีที่เราจะดึงดูดเงินเข้ามาสู่ชีวิตของเราบนถนนสู่ความสำเร็จและเป็นโบนัสนะครับนั่นก็คือมีวิธีการที่จะสอนวิธีที่เราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการเป็นเวิร์กช็อปนะครับจากหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วคุณจะเข้าถึงแผนง่ายๆเพื่อให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการมันคือศาสตร์แห่งเคล็ดลับในการเข้าสู่ระบบภายในของเราเพื่อที่เราจะได้รับความสำเร็จของตัวเราเป็นการดึงดูดเงินเข้ามาสู่ชีวิตของเราเป็นการเปลี่ยนแปลงสู่ถนนแห่งความสำเร็จของชีวิตของตัวเราสามารถสนับสนุนได้นะครับที่ทีมงานของ SD สวัสดิการสอนทำ100 ล้านและกลับมาที่ EP นี้นะครับผมอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับวิธีที่เราจะใช้กุโลสบายนะครับเพื่อดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งของตัวเราเพื่อสร้างจิตใต้สำนึกของตัวคุณรู้ไหมครับว่าข้อแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้อหนึ่งระหว่างคนรวยกับคนจนนั้นก็คือคนที่ประสบความสำเร็จนั้นเขาจะทำตัวใหญ่กว่าปัญหาของเขาขณะที่คนจนไม่ประสบความสำเร็จเพราะเขาทำตัวเล็กกว่าปัญหาของพวกเขาคุณรู้ไหมครับว่าคนจนเวลาเขาเจอปัญหาเขาทำเกือบทุกอย่างเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งที่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นปัญหาพวกคนเหล่านั้นเป็นไงครับพยายามทำตัวเองให้ถอยห่างออกจากความท้าทายในชีวิตคุณรู้ไหมครับว่าเป็นเรื่องที่น่าตลกนั่นก็คือเวลาที่เราสืบเสาะเพื่อที่จะให้แน่ใจว่าตัวของเขาเองเป็นไงครับไม่มีปัญหาและพวกเขารู้ว่าการที่มีปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาทั้งหมดที่พวกเขากำลังมีความรู้สึกว่าอย่างเช่นคุณกำลังถังแตกและนั่นคือปัญหาใหญ่คุณรู้ไหมครับว่าเคล็ดลับสู่ความสำเร็จไม่ใช่การพยายามที่เราหลีกเลี่ยงหรือย่อปัญหาของเรามันคือการทำตัวของเรานะครับวิธีที่ถูกต้องคือมันคือการทำตัวของเราให้มันใหญ่กว่าปัญหาทำตัวเองให้มันโตกว่าปัญหาของเราลองนึกภาพตามนะครับสมมติว่าเรามีตัวละครอยู่ในตัวเราอยู่2 คนคนหนึ่งกำลังดูปัญหาในระดับ5สมมติว่ามันมี10 ระดับหากเรามองตัวปัญหานะครับอยู่ที่ระดับ5คุณคิดว่าปัญหานี้จะเป็นปัญหาเล็กหรือเป็นปัญหาใหญ่คำตอบจาก2 มุมมองของอีกคนหนึ่งมองปัญหาอยู่ในระดับ8ซึ่งเป็นปัญหาดูเหมือนว่ามันใหญ่มากซึ่งมันคือ2 คนขณะที่มองปัญหาคนหนึ่งคนจนมองปัญหาว่าเป็นระดับ8ส่วนคนรวยมองปัญหาว่ามันคือระดับ5เป็นระดับปัญหาเดียวกันแต่มองคนละระดับปัญหาใหญ่หรือปัญหาเล็กปัญหาก็คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจนั่นก็คือคุณรู้ไหมครับว่าเวลาที่เราทำตัวใหญ่เวลาเรามองปัญหาอยู่ที่ระดับ5แต่สำหรับบุคคลที่มองไปที่เป็นว่ามันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมันเกิดขึ้นกับเราทุกๆวันอย่างเช่นเรามองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนไม่ว่าเราจะเก่งเล็กหรือเก่งใหญ่ปัญหามันจะไม่หายไป
ตราบใดที่คุณกำลังเผชิญมันหรือคุณกำลังหลีกเลี่ยงมันขนาดของปัญหาไม่เคยเป็นปัญหาที่แท้จริงสำหรับคนที่ทำตัวของเขาให้มันใหญ่กว่าปัญหาจำไว้นะครับว่าความมั่งคั่งของคุณสามารถเติบโตได้เช่นเดียวกันเท่าที่คุณสามารถทำได้ในมุมกลับกันถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำมันได้คุณสามารถที่จะร่ำรวยได้จากระดับ1 ถึง 10คุณคิดว่าคุณสามารถทำได้ในระดับไหนถ้าคุณกำหนดว่ามันคือ5มันจะคือ5ครับทุกคนครับแต่ถ้าคุณกำหนดว่ามันคือ8มันก็คือ8ครับทุกคนครับแต่ถ้าคุณคิดว่ามันยากมากคงร่ำรวยได้แค่นี้ทำได้แค่2คุณก็ทำได้แค่นั้นครับทุกคนครับหากคุณคิดว่าคุณสามารถทำได้10คุณก็ทำได้ตามนั้นครับจำไว้นะครับว่าความมั่งคั่งของคุณสามารถเติบโตได้เท่าที่คุณทำมันได้สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าความคิดเติบโตมันนำตัวเราเองไปสู่สถานที่ที่คุณสามารถเอาชนะปัญหาทุกอย่างที่มันขวางทางคุณได้มันคือการสร้างความมั่งคั่งและการรักษามันไว้ที่ตัวเรานี่คือความลับในการหาเงินของจากหนังสือเล่มนี้คุณรู้ไหมครับว่าถ้าคุณเข้าใจอย่างแท้จริงคุณจะสามารถเอานำ EP นี้ไปเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ด้วยวิธีที่คุณสามารถปฏิวัติความคิดของตัวเราเองคุณสามารถเติมเต็มชีวิตของคุณทำให้ชีวิตของตัวคุณเองมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและความมั่งคั่งอันไร้ขอบเขตได้สิ่งนี้นะครับเป็นการช่วยเติมเต็มคุณและผมอยากจะแชร์ใน EP นี้5สิ่งที่จะทำให้เราเป็นผู้ที่เริ่มต้นอย่างสมบูรณ์ในขณะที่คุณกำลังฟังใน EP นี้นี่คือการเพิ่มเทคนิคทักษะของคุณในการที่จะช่วยให้คุณมีระดับเลเวลที่ตั้งแต่เป็นเริ่มต้นไปสู่ระดับสูงสุดด้วยการทำ5ขั้นตอนต่อไปนี้ง่ายๆด้วยการสร้างพลังใจให้กับจิตใต้สำนึกของเราในการใช้พลังใจของเราในการดึงดูดความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ซึ่งผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าหลายคนสนใจในการที่จะดึงดูดเอาสิ่งเหล่านี้และวิธีที่จะใช้มันเป็นการเรียนรู้ที่จะได้ผลดีที่สุดเมื่อคุณทำงานร่วมกันกับสิ่งที่คุณกำลังคิดคุณรู้ไหมครับว่าบางคนพยายามที่จะดิ้นรนในการหางานทำหรือว่ากำลังทำงานตลอดทั้งชีวิตของเขาเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการนั่นคือมันนี่คือเงินเราสามารถที่ทำงานทั้งวันทำงานดินหนักร่วมกันกับการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดร่วมกันหากเราทำ2 สิ่งนี้ร่วมกันมันจะเกิดปาฏิหาริย์ที่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากและผมจะแชร์และแบ่งปันจากสิ่งนี้โดยการใช้สิ่งต่อไปนี้ผมอยากจะบอกว่านั่นมันคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่ามันคือกุโลสบายในการหลอกสมองของเราหลอกจิตใต้สำนึกของเราเพื่อสร้างจิตใต้สำนึกใหม่ให้กับตัวเรามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอันน่าอัศจรรย์ในการสะท้อนถึงความเชื่อซึ่งมันคือความเชื่อใหม่ของตัวเราและสิ่งนี้มันเป็นเหมือนกับกุโลสบายและคุณจะเรียนรู้ถึงความที่เป็นความลับเป็นเคล็ดลับในการที่เราจะรู้จริงๆนะครับว่ามันอีซี่มากมันง่ายมากๆในการทำ5ขั้นตอนไปนี้เพื่อที่เราจะได้รับความอุดมสมบูรณ์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นเลยเราสามารถเริ่มต้นได้ทันทีเพื่อดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตของตัวคุณด้วย5กระบวนการต่อไปนี้ 1. แสดงความขอบคุณต่อเงินที่เข้ามาในชีวิตของคุณหมายความว่าไงครับหมายความว่าเพื่อดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตคุณต้องแสดงความขอบคุณสำหรับเงินที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ที่คุณมีอยู่แล้วในตอนนี้ในชีวิตของคุณฟังดีๆนะครับแทนที่คุณจะคร่ำครวญว่าเงินของคุณนั้นมีน้อยเพียงใดแต่ให้คุณชื่นชมยินดีคุณรู้ไหมครับว่าในหลายๆทางที่คุณรวยหากคุณสามารถผมยกตัวอย่างนี้หากคุณสามารถหารายได้มากกว่าเดือนละ 30,000 บาทเอาใหม่ไม่เอา 30,000 นะครับหากคุณสามารถที่จะมีรายได้ต่อเดือน3 ล้านบาท
โอ้ไม่เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าหากคุณสามารถมีรายได้ต่อปีอยู่ใน10อันดับแรกของประเทศไทยผู้ที่มั่งคั่งในประเทศไทยหรือในโลกนี้ถ้าคุณมีรายได้1 ใน 10ของผู้ที่มั่งคั่งในโลกนี้ในปี2023และคุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งมากกว่าคนอื่นๆกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าคุณเป็น1 ใน 10ที่เป็นคนแรกที่มีความมั่งคั่งที่สุดบนโลกนี้คุณจะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งมากกว่าคนอื่นๆถึง 90% บนโลกนี้เมื่อคุณมุ่งเน้นไปสิ่งที่คุณมีมากกว่าสิ่งที่คุณต้องการคุณจะตระหนักได้ว่าคุณรวยแล้วฉะนั้นการขอบคุณสำหรับความมั่งคั่งทั้งหมดในชีวิตของคุณมันคือความลับในการหาเงินของสิ่งที่เราสามารถปลุกจิตใต้สำนึกของเราในตอนนี้หลังจากที่คุณฟังใน EP นี้แล้วนะครับหลังจากที่เงินเข้ามาในชีวิตของคุณไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งก็แล้วแต่แหล่งใดแหล่งหนึ่งก็แล้วแต่แทนที่เราจะรู้สึกว่ามันเข้ามาเล็กน้อยให้สังเกตสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วในจิตใจของคุณสักระยะหนึ่งถึงเวลาที่คุณจะกล่าวขอบคุณจักรวาลที่คุณกำลังนำเงินก้อนนี้เข้ามาสู่ในชีวิตของคุณขณะที่คุณกำลังรับเงินขณะที่คุณกำลังรับตัวเลขทางธนาคารของคุณที่มันเพิ่มมากขึ้นขอบคุณจักรวาลที่นำก้อนนี้เข้ามาสู่ในชีวิตของคุณทุกๆเวลาที่คุณกำลังได้รับเงินเหล่านั้นกำลังไหลเข้ามาในชีวิตของคุณไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่นะครับให้แสดงความขอบคุณว่าเงินกำลังไหลเข้ามาในชีวิตของคุณทำเช่นนี้ทุกครั้งที่เงินเข้ามาแล้วคุณจะดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นเรื่อยๆกระบวนการที่สองทำราวกับว่าคุณรวยแล้วนี่คือสิ่งที่หลายคนพลาดนี่คือสิ่งที่หลายคนไม่สามารถทำได้ข้อที่สองฟังดีๆนะครับกระบวนการที่สองทำราวกับว่าคุณรวยแล้วนี่คือความจริงพื้นฐานของการทำงานของวิธีที่เราจะปลุกจิตใต้สำนึกของเราที่คุณต้องทำราวกับว่าสิ่งนี้มันมีแล้วสิ่งนี้มันเกิดขึ้นต้องการที่จะเป็นของคุณดังนั้นจงทำราวกับว่าเงินที่คุณต้องการนั้นถามตัวของท่านเองนะครับว่าพูดฟังดีๆนะครับถ้าผมรวยแล้วในตอนนี้ถ้าฉันรวยแล้วผมจะทำอะไรถ้าฉันเป็นคนที่รวยแล้วฉันจะทำอะไรโอ้ยฉันจะทำตัวยังไงฉันจะรู้สึกอย่างไรถ้าฉันรวยและฉันต้องปฏิบัติตัวอย่างไรกับวิธีที่เป็นคนรวยทุกคนครับเมื่อคุณฟังถึงใน EP นี้ในตอนนี้แล้วคุณไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานของคุณในขณะนี้เพียงแค่คุณกำลังปลุกจิตใต้สำนึกของคุณให้คุณทำราวกับว่าคุณกำลังถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่16 ล้านบาท30 ล้านบาทอย่างกระทันหันคุณจะทำอะไรกับเงินเหล่านั้นถ้าฉันมีเงินเหล่านี้ผมจะทำอะไรถ้าฉันมีเงินเหล่านี้ฉันจะทำอะไรถ้าคุณมีเงินเหล่านี้คุณจะทำตัวยังไงถ้าคุณมีเงินเหล่านี้อยู่คุณจะรู้สึกอย่างไรและคุณจะปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อคุณมีเงินเหล่านี้นี่คือวิธีที่เราจะรู้สึกคุณรู้ไหมครับว่าทุกครั้งที่คุณรู้สึกและคุณสร้างความรู้สึกแบบนี้ได้มันจะสร้างหนทางมากขึ้นไปสู่ความมั่งคั่งที่มันมากขึ้นเรื่อยๆมันจะดีขึ้นและคุณก็อาจจะแต่งตัวให้มันดีขึ้นหน่อยและคุณอาจจะซื้อบางอย่างเข้ามาในบ้านนิดนึงและคุณอาจจะซื้ออาหารที่มันอร่อยขึ้นดีขึ้นและคุณอาจจะไปเที่ยวพักผ่อนในระดับเขาเรียกว่าอะไรนะจากโรงแรมที่เคยอยู่2 ดาว3 ดาวเมื่อคุณไปพักผ่อนลองไปพักในโรงแรมที่มันระดับ5 ดาวขึ้น4 ดาวขึ้น5 ดาวขึ้นที่มันดูหรูขึ้นอะไรที่คุณไม่สามารถทำได้คุณลองอะไรที่คุณไม่เคยกินคุณลองไปซื้อกินเพราะคุณอยากจะกินแต่คุณต้องการที่จะเก็บเงินไว้อาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ลองซื้อสิ่งเหล่านั้นดูให้กับตัวคุณเองลองจ่ายสิ่งเหล่านั้นดูให้กับตัวเองทำทุกอย่างที่คุณอยากจะทำและเชื่อว่าคุณตอนนั้นซึ่งคุณคิดว่าทำมันไม่ได้แต่ตอนนี้ให้คุณเชื่อว่าคุณทำมันได้เหตุผลที่คุณไม่ทำมันในตอนนั้นเพราะอะไรครับเพราะคุณเชื่อความเชื่อของคุณมันถูกจำกัดว่าคุณไม่สามารถซื้อสิ่งเหล่านั้นได้บางครั้งคุณคิดว่ารอให้เงินเดือนออกก่อน
แทนที่จะมีความรู้สึกว่า now ตอนนี้คุณเชื่อว่าคุณทำมันไม่ได้เพราะคุณคิดว่าคุณไม่มีเงินและเมื่อคุณทำสิ่งเหล่านี้นะครับเปลี่ยนความคิดของคุณมาเซ็นของคุณนะครับจงชื่นชมยินดีด้วยทรัพย์สมบัติภายในตัวของคุณคุณกำลังสร้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่สิ่งที่มันมีความมั่งคั่งในตัวตนของคุณด้วยขุมทรัพย์ที่มันอยู่ในตัวของตัวเราภายในตัวของตัวเราสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นในโลกภายนอกของตัวคุณและคุณจะทึ่งกับชีวิตของคุณในสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับสิ่งนี้มันจะทำให้คุณมีความสุขวิธีนี้ลองใช้หลักการนี้ดูนะครับต่อไปนี้นะครับไม่ว่าคุณจะซื้ออะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะซื้อของที่เป็นซื้ออะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่เคยซื้อและคุณเคยซื้อแล้วคุณวางมันไว้คุณมักจะมองราคามันก่อนแล้วคุณก็วางไว้ที่เดิมต่อไปนี้นะครับให้คุณหยิบสิ่งของที่คุณอยากได้ที่มันมีคุณภาพซึ่งมันอาจจะราคาสูงอีกนิดหนึ่งอีกเล็กน้อยและซื้อมันมามีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนิดหนึ่งมากกว่าปกตินิดหนึ่งเพื่อซื้อสินค้านั้นและเมื่อซื้อสินค้านั้นแล้วจงกล่าวขอบคุณจักรวาลกระบวนการที่3นะครับหาเหรียญมานะครับหยิบมันขึ้นมาและเหรียญที่คุณมีอยู่ในตอนนี้เป็นเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับหามันมาและหยิบมันขึ้นมาเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตของคุณและปลูกไปที่จิตใต้สำนึกของคุณคุณต้องเปิดรับความลับในการหาเงินของตัวคุณเองความคิดความมั่งคั่งความเจริญรุ่งเรืองมันจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณคุณต้องเปิดใจและรับกับเงินที่คุณกำลังได้รับในตอนนี้ไม่ว่าแหล่งใดก็ตามแม้ว่าจะเป็นเงินที่มันเพียงเล็กน้อยในตอนนี้แต่ปฏิกิริยาของคุณในตอนนี้นั่นก็คือฉะนั้นคุณต้องพยายามสร้างจิตใต้สำนึกของคุณในการที่จะเห็นว่าจิตใต้สำนึกของคุณมันไม่รู้ความแตกต่างระหว่างเงิน10 บาทในตอนนี้ที่คุณกำลังมีอยู่ให้บอกว่านี่มันคือราคาเท่ากับทอง10 บาทตอนนี้ราคาทองเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับให้คุณคิดว่ามันคือราคาทองมีน้ำหนักราคา10 บาทสิ่งที่คุณรู้คือสิ่งที่คุณรู้สึกและแน่นอนว่าสิ่งนี้มันจะปรากฏภายในของใจของคุณเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังได้รับของขวัญที่มันสง่างามเข้ามาในชีวิตของเราหรืออะไรบางอย่างที่เรากำลังได้รับสิ่งที่คุณรู้สึกนั้นก็คือสิ่งที่คุณคิดว่ามันยิ่งใหญ่มันมีราคามันคุ้มค่าคุณกำลังสร้างอารมณ์เดียวกันในการที่คุณจะเปิดรับเงินมากขึ้นไม่ว่ารูปแบบใดก็ตามที่คุณกำลังเริ่มและกำลังยอมรับให้มันเข้ามาไหลเข้ามาในชีวิตของคุณแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่5 บาท10 บาทที่คุณหยิบมันไว้อยู่ในตอนนี้เปลี่ยนตัวเลขของมันเปลี่ยนราคาของมันทันทีที่คุณได้รับเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินทอนที่เป็นเหรียญเล็กๆนะครับใช้หลักการนี้นะครับในการที่คุณจะใช้เหรียญเหล่านี้บอกว่ามันมีราคาที่เป็นมูลค่ามากหากเขาทอนมา15 บาทคุณก็บอกว่ามันคือราคาทองน้ำหนักราคา15 บาทให้แน่ใจว่าคุณมีเงินอยู่ในกระเป๋าของคุณและหยิบขึ้นมาและกล่าวขอบคุณจักรวาลที่คุณกำลังนำเข้ามาในชีวิตของคุณเมื่อแคชเชียร์ทอนเงินให้กับคุณอย่าแสดงความรู้สึกว่ามันมีค่าเพียงแค่เล็กน้อยหยิบมันขึ้นมาและกล่าวขอบคุณจักรวาลที่นำเงินเหล่านี้เข้ามาในชีวิตของคุณจงอนุญาตให้จิตใต้สำนึกของคุณรู้ว่าคุณกำลังเปิดรับและกำลังเต็มใจที่กำลังจะรับเงินจากใครก็ตามที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณนำหลักการนี้ไปใช้ในชีวิตของคุณในการทำงานของคุณกระบวนการที่4นะครับนั่นก็คือเปิดรับโอกาสในการทำเงินให้กับตัวเราเองสิ่งหนึ่งที่บรรดาเศรษฐีสร้างตัวเองให้กับเขานั่นก็คือการที่เขาเปิดโอกาสให้ตัวเองที่จะเห็นถึงสิ่งที่มันเป็นคุณค่าในชีวิตของตัวเขาเองมีหลายครั้งในอดีตของตัวเรานะครับคุณลองนึกภาพและลองย้อนกลับไปดูครับว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราเคยสงสัยไหมครับว่าคุณฉกฉวยโอกาสที่คุณทำมันไหมเมื่อคุณกำลังได้รับโอกาสไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่โอกาสในการทำงานที่คุณปล่อยผ่านมันไปโอกาสที่คุณไม่เชื่อในสิ่งที่คุณกำลังได้รับในตอนนั้นหรือโอกาสอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความคิดของคุณตอนนี้คุณกำลังทำให้คนอื่นรวยมันคือตอนนี้ที่คุณกำลังทำให้คนอื่นรวยหรือคุณกำลังทำงานบริษัทคุณกำลังทำให้คนอื่นรวย
ถึงเวลาที่เราต้องนึกถึงโอกาสของตัวเราเองเช่นเดียวกันในการที่จะให้โอกาสของตัวเราเองที่จะเป็นคนที่ร่ำรวยในการเข้าใจถึงจุดนี้ความแตกต่างระหว่างคนจนกับคนรวยนะก็คือคนจนที่เขามักจะมองทุกอย่างเป็นปัญหาคนรวยมองทุกอย่างเป็นโอกาสใหม่อยู่เสมอรอบๆตัวเขาคุณเพียงแค่ต้องเฝ้าระวังแล้วรักษาโอกาสนั้นไว้เปิดใจเตรียมพร้อมสำหรับฉกฉวยโอกาสเมื่อโอกาสมาถึงให้แน่ใจได้ว่าคุณสามารถสร้างความโชคดีเกิดขึ้นนะครับตัวคุณเองชีวิตของคุณมันเป็นการเตรียมตัวที่จะใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้และหลังจากนั้นสิ่งต่างๆจะพรั่งพรูเข้ามาอย่างตัวเราความโชคดีอย่างเหลือล้นมันจะเชื่อว่าคุณเคยประสบในชีวิตของคุณใช้หลักการนี้นะครับหยิบสมุดหนังสือขึ้นมาเป็นโน้ตนะครับช็อตมันไว้ในสมุดโน้ตของเราเล่มหนึ่งและจดแนวคิดการทำเงินแนวคิดเกี่ยวกับการหาเงินทั้งหมดของเราที่คุณนึกออกในตอนนี้ไม่สำคัญนะครับว่าความคิดนั้นมันอาจจะดูเหมือนงี่เง่าในขณะที่คุณกำลังคิดออกหรือว่ามันอาจจะดูแปลกแค่ไหนให้เขียนมันลงไปในสมุดบันทึกเล่มเล็กๆของคุณหลังจากนั้นนะครับให้คุณตระหนักว่ามีโอกาสในการทำเงินมากมายรอบตัวคุณในตอนนี้และมันจะเป็นแบบนี้ตลอดปีสำหรับปี 2023 ของคุณมันจะเป็นโอกาสที่ดีและเป็นปีที่ดีสำหรับคุณหลังจากนั้นกระตุ้นความคิดของคุณให้มองเห็นโอกาสเหล่านั้นที่คุณทำมันขึ้นมามองข้ามอดีตของคุณนะครับช่วยให้คุณฝึกฝนในการมองเห็นโอกาสในอนาคตมากขึ้นเขียนไอเดียของคุณนะครับลงไปอย่างสม่ำเสมอวันหนึ่งคุณจะเห็นสิ่งที่มันเหลือเชื่อและโอกาสในรายการของคุณมันจะสมบูรณ์แบบสำหรับตัวคุณ 5. ทำสิ่งที่คุณทำซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกดีนี่เป็นวิธีที่ง่ายที่ทำให้คุณรู้สึกดีเมื่อคุณรู้สึกดีพลังงานของคุณมันจะเพิ่มขึ้น vibration ของคุณมันจะเพิ่มขึ้นเมื่อพลังงานของคุณเพิ่มขึ้นมันจะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันดีขึ้นและมันจะง่ายขึ้นสิ่งที่คุณต้องการดึงดูดมันสิ่งที่ดีมากขึ้นในชีวิตของคุณรวมถึงเงินทองพลังความมั่งคั่งสร้างพลังงานบวกให้กับตัวคุณเองในสถานะที่มันเป็นความสุขและความสุขเหล่านั้นนะครับมันจะจัดเรียงอะตอมในตัวคุณมาอย่างแท้จริงโลกที่มันจะนำความสุขและความสุขมาให้คุณเพิ่มมากขึ้นและแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเข้ามาในชีวิตของคุณอย่าลืมฝึกฝนมันนะครับเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันจะนำพาคุณไปสู่ความสุขและสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นและคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการเคล็ดลับมันคือการลงมือทำแล้วเราจะเจอกันใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ